สดีค่ะวันนี้ช่อง TJ Channel จะพาถักหมวกไหมพรมสวยๆนะคะแบบนี้ค่ะส่วนผ้าพันคอผืนนี้สอนถักไว้ที่ EP 77นะคะถ้าท่านใดสนใจก็เข้าไปติดตามกันได้ค่ะส่วนหมวกใบนี้ถ้าใครอยากรู้ว่าถักยังไงเดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะอุปกรณ์ไหมพรมขนาด4พลายเข็มโครเชต์เบอร์4/0ไหมพรมที่ใช้ปักตรงปีกหมวกแล้วก็เข็มเย็บผ้าค่ะทำไหมพรมเป็นห่วงคล้ายเลข0ใช้เข็มโครเชต์ควักไหมพรมดึงผ่านดึงตึงๆให้เป็นปมค่ะถักโซ่66ห่วงโซ่ตอนนี้เราถักโซ่ได้66ห่วงโซ่แล้วนะคะต่อไปเราจะขึ้นแถวที่1ค่ะถักโซ่1ถัก X ลงในห่วงโซ่ที่66นะคะต่อด้วยถัก X ช่องละหลักไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้30หลักค่ะตอนนี้เราถัก X มาได้ครบ30หลักแล้วนะคะเอาเข็มกลัดมาร์ก X หลักที่30ไว้ค่ะต่อไปเราจะถัก C ลงในห่วงโซ่ช่องละหลักให้ครบ6หลักนะคะต่อด้วยถัก T ช่องละหลักให้ครบ6หลักค่ะถัก C ลงในช่องถัดไปช่องละหลักให้ครบ6หลักนะคะต่อด้วยถัก T ช่องละหลักให้ครบ6หลักค่ะถัก C ช่องละหลักให้ครบ6หลักนะคะโซ่ที่เหลืออีก6หลักที่ปลายตรงนี้เราจะเว้นไว้นะคะเราจะไม่ถักค่ะแถวที่1เราจะถักถึงแค่ตรงนี้นะคะต่อไปขึ้นแถวที่2ค่ะถักโซ่1พลิกกับชิ้นงานแถวที่2เราจะถักตามแถวที่1ค่ะก็คือแถวที่1เนี่ยตรงนี้เป็น C แถวที่2เราก็ถัก C ตรงนี้เป็น T เราก็ถัก T ตรงนี้เป็น C เราก็ถัก C
ตรงนี้เป็นทีเราก็ถักทีเราจะถักตามแถวที่1แบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดแถวเลยนะคะเริ่มต้นถัก C ช่องละหลักให้ครบ6หลักนะคะโดยแนวที่ถักเราจะถักที่แนวด้านหลังตรงนี้ค่ะแนวตรงนี้จะเป็นแนวด้านหน้านะคะแนวด้านหลังจะอยู่ตรงนี้ค่ะถัก C ช่องละหลักให้ครบ6หลักนะคะต่อด้วยถัก T ช่องละหลักให้ครบ6หลักค่ะโดยถักที่แนวด้านหลังเหมือนเดิมนะคะถักตามแถวที่1แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งถึงตรงที่เราเข็มกลัดมาร์กไว้ค่ะต่อด้วยถัก C ช่องละหลักให้ครบ6หลักค่ะตอนนี้เราถักมาจนกระทั่งถึงตรงที่เราเข็มกลัดมาร์กไว้แล้วนะคะเอาเข็มกลัดออกค่ะถัก X ช่องละหลักไปเรื่อยๆจะได้ X ทั้งหมด30หลักค่ะถักลงที่ช่องด้านหลังเหมือนเดิมนะคะเอาเข็มกลัดมาร์ก X หลักที่1ไว้นะคะถัก X ช่องละหลักต่อเลยนะคะจนกระทั่งสุดแถวเลยค่ะเราจะได้ X ทั้งหมด30หลักนะคะx หลักที่30นี่เราจะไม่ถักลงตรงนี้นะคะเราจะถักลงตรงนี้ค่ะ x ก่อนหน้านี้เราจะถักลงในช่องด้านในแบบนี้ทุกหลักเลยนะคะส่วน x หลักที่30นี่เราจะถักลงในช่องตรงนี้ค่ะแถวที่2ถักเสร็จแล้วนะคะชิ้นงานของเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะต่อไปขึ้นแถวที่3นะคะถักโซ่1พลิกกับชิ้นงานถัก x ช่องละหลักจนกระทั่งถึงตรงที่เราเข็มกลัดมาร์กไว้อะค่ะจะได้ทั้งหมด30หลักนะคะถักลงในช่องด้านในเหมือนเดิมค่ะเอาเข็มกลัดออกค่ะถัก x หลักที่30ลงในช่องที่เราเข็มกลัดออกนะคะเอาเข็มกลัดมาร์กไว้เหมือนเดิมค่ะแถวที่3เราจะถักสลับกับแถวที่2นะคะแถวที่2ตรงนี้เป็น C แถวที่3จะถักเป็น T ค่ะตรงนี้เป็น T แถวที่3จะถักเป็น C นะคะตรงนี้เป็น C เราจะถักเป็น T ค่ะเราจะถักสลับกันกับแถวที่2ไปเรื่อยๆนะคะถัก T 6หลักค่ะ
แถวที่2ตรงนี้จะเป็น T 6 หลักแถวที่3เราจะถักสลับนะคะเป็น C 6 หลักค่ะแถวที่3เราจะถักสลับกับแถวที่2แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งถึงปลายแถวเลยค่ะตอนนี้ถักมาถึงปลายแถวแล้วนะคะถักที6 หลักค่ะแถวที่3นี้เราจะถัก C ลงในห่วงโซ่ที่เราเว้นไว้นะคะให้แทงเข็มโครเชต์ลงไปในช่องตรงนี้นะคะแล้วแทงเข็มลงไปในโซ่ห่วงถัดไปตรงนี้นะคะควักไหมพรมดึงผ่านนับเป็น C หลักที่1นะคะถัก C ต่อลงในช่องถัดไปช่องละหลักจะได้ C ทั้งหมด6 หลักค่ะแถวที่3ถักเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะต่อไปขึ้นแถวที่4ค่ะถักโซ่1พลิกกับชิ้นงานด้านตรงนี้เป็นด้านบนของหมวกนะคะถัก C ช่องละหลักให้ได้ทั้งหมด6 หลักค่ะถักลงที่ช่องด้านหลังเหมือนเดิมนะคะหลังจากนั้นแถวที่4เนี่ยเราจะถักตามแถวที่3นะคะก็คือตรงนี้เป็น T เราก็จะถัก T ค่ะแถวที่3ตรงนี้เป็น C เราก็จะถัก C ค่ะตรงนี้เป็น T เราก็จะถัก T ค่ะถักตามแถวที่3ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงตรงที่เราเอาเข็มกลัดไว้นะคะถัก T 6 หลักค่ะหลักตรงนี้แถวที่3เป็น C แถวที่4นี้เราก็จะถัก C 6 หลักนะคะต่อด้วยถัก T 6 หลักค่ะถักตามแถวที่3แบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงตรงที่เราเข็มกลัดไว้นะคะตอนนี้ถักมาถึงตรงที่เราเข็มกลัดมาร์กไว้แล้วนะคะเอาเข็มกลัดออกค่ะถัก X ลงในช่องที่เราเข็มกลัดออกนะคะแล้วก็ถัก X ช่องละหลักไปเรื่อยๆเลยจนกระทั่งสุดแถวจะได้ X ทั้งหมด30 หลักค่ะเอาเข็มกลัดมาร์ก X หลักแรกไว้เหมือนเดิมนะคะเราจะถักลงในช่องด้านหลังเหมือนเดิมนะคะใน X หลักที่30เราจะถักลงในช่องด้านหน้าตรงนี้นะคะเราจะไม่ถักลงในช่องด้านหลังค่ะเมื่อเราถักมาได้4แถวแล้วชิ้นงานของเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะเราจะถักเหมือน4แถวนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้ความกว้างตามที่เราต้องการค่ะ
จะพาถักให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ขึ้นแถวที่5ถักโซ่1พลิกกลับชิ้นงานถัก x ช่องละหลักไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงตรงที่เราเอาเข็มกลัดไว้นะคะก็จะได้ x ทั้งหมด30หลักค่ะเอาเข็มกลัดออกค่ะถัก x หลักที่30ลงในช่องที่เอาเข็มกลัดออกนะคะเอาเข็มกลัดมาร์กไว้เหมือนเดิมค่ะแถวที่5จะถักตรงข้ามกับแถวที่4นะคะแถวที่4ตรงนี้เป็น T แถวที่5จะถัก C ค่ะแถวที่4ตรงนี้เป็น C แถวที่5จะถัก T ตรงนี้เป็น T ก็จะถัก C จะถักตรงข้ามแถวที่4ไปเรื่อยๆเลยนะคะถัก C 6หลักค่ะต่อด้วยถัก T 6หลักนะคะต่อด้วยถัก C 6หลักค่ะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งถึงปลายแถวเลยค่ะตอนนี้เราถักมาถึงปลายแถวแล้วนะคะถัก C 6หลักค่ะลงปลายแถว6หลักนี้เราจะเว้นไว้นะคะวิธีสังเกตง่ายๆนะคะถ้าเราจบด้วยตัว C ตรงปลายแถว6หลักด้านบนหมวกเนี่ยเราจะเว้นไว้เราจะไม่ถักค่ะขึ้นแถวที่6ถักโซ่1พลิกกลับชิ้นงานแถวที่6จะถักตามแถวที่5นะคะแถวที่5ตรงนี้เป็น C แถวที่6ก็ถัก C ตรงนี้เป็น T แถวที่6ก็ถัก T ตรงนี้เป็น C แถวที่6ก็ถัก C เราจะถักตามแถวที่5แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งถึงตรงที่เราเอาเข็มกลัดไว้ค่ะถัก C 6หลักค่ะต่อด้วยถัก T 6หลักถัก C 6หลักถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งถึงตรงที่เราเข็มกลัดมาร์กไว้ค่ะเอาเข็มกลัดออกถัก x ช่องละหลักไปเรื่อยๆจะได้ x ทั้งหมด30หลักค่ะเอาเข็มกลัดมาร์ก x หลักที่1ไว้เหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมค่ะ x หลักที่30ให้ถักลงในช่องด้านหน้าแบบนี้นะคะต่อไปขึ้นแถวที่7ค่ะถักโซ่1พลิกกลับชิ้นงานถัก x ช่องละหลักจนกระทั่งถึงตรงที่เราเข็มกลัดมาร์กไว้นะคะจะได้ x ทั้งหมด30หลักค่ะถักลงที่แนวช่องด้านหลังเหมือนเดิมนะคะถักถึงตรงที่เราเอาเข็มกลัดมาร์กไว้แล้วนะคะเอาเข็มกลัดออกค่ะถัก x หลักที่30ลงในช่องที่เราเข็มกลัดออกนะคะเอาเข็มกลัดมาร์กไว้เหมือนเดิมค่ะแถวที่7เราจะถักตรงข้ามกับแถวที่6นะคะแถวที่6ตรงนี้เป็น C แถวที่7จะถัก T ค่ะตรงนี้เป็น T แถวที่7ถัก C ค่ะ
ตรงนี้เป็น C แถวที่ 7 จะถัก T นะคะ จะถักตรงข้ามกับแถวที่ 6 ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงปลายแถวเลยค่ะ ถัก T 6 หลักค่ะ ต่อด้วยถัก C 6 หลัก ถัก T 6 หลักค่ะ ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งถึงปลายแถวเลยค่ะ ถัก T 6 หลักค่ะ แถวที่ 7 เราจะถัก C 6 หลักลงที่ปลายหมวกตรงที่เราเว้นไว้ตอนที่เราถักแถวที่ 6 นะคะ ซึ่งจะถักลงในแนวด้านหลังเหมือนเดิมค่ะ แทงเข็มโครเชต์ลงไปในช่องตรงนี้นะคะ ถัก C หลักที่ 1 ลงในช่องตรงนี้เลยค่ะ ถัก C หลักที่ 2 ลงในช่องถัดไป ถัก C ช่องละหลักจะได้ C ทั้งหมด 6 หลักค่ะ แถวที่ 7 ถักเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะขึ้นแถวที่ 8 ค่ะ ขึ้นแถวที่ 8 ถักโซ่ 1 พลิกกลับชิ้นงาน ต่อด้วยถัก C 6 หลัก โดยถักลงในช่องแนวด้านหลังเหมือนเดิมนะคะ แถวที่ 8 จะถักตามแถวที่ 7 นะคะ แถวที่ 7 ตรงนี้เป็น T แถวที่ 8 ก็จะถัก T ค่ะ แถวที่ 7 ตรงนี้เป็น C แถวที่ 8 ก็ถัก C ค่ะ ตรงนี้เป็น T แถวที่ 8 ก็ถัก T นะคะ จะถักตามแถวที่ 7 ไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกระทั่งถึงตรงที่เราเข็มกลัดไว้ ถัก T 6 หลักนะคะ ต่อด้วยถัก C 6 หลักค่ะ ต่อไปก็ถัก T 6 หลักนะคะ จะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งถึงตรงที่เราเข็มกลัดมาร์กไว้ค่ะ ถึงเข็มกลัดแล้วนะคะ เอาเข็มกลัดออกค่ะ ถัก X หลักที่ 1 ลงในช่องที่เราเข็มกลัดออกนะคะ แล้วก็ถัก X ช่องละหลักไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดแถวจะได้ X ทั้งหมด 30 หลักค่ะ เอาเข็มกลัดมาร์กไว้เหมือนเดิมนะคะ ถักลงในช่องแนวด้านหลังเหมือนเดิมค่ะ X หลักที่ 30 จะถักลงในช่องด้านหน้าเหมือนเดิมนะคะ แถวที่ 8 ถักเสร็จแล้วนะคะ เราจะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกระทั่งได้ความกว้างของหมวกตามที่เราต้องการนะคะ
วิธีจำลายง่ายๆค่ะถ้าเราถักจากข้างล่างหมวกขึ้นไปด้านบนลายที่เราถักจะถักสลับกับแถวก่อนหน้านี้นะคะและถ้าเราถักจากด้านบนหมวกลงไปด้านล่างลายที่เราถักจะถักตามแถวก่อนหน้านี้ค่ะตอนนี้เราถักหมวกมาได้ความกว้างตามที่เราต้องการแล้วนะคะเราจะไม่กำหนดแถวว่าถักกี่แถวนะคะให้วัดที่ศีรษะคนที่ใส่ค่ะแต่ตอนจบให้ลายอยู่ในช่วงลายนูนนะคะลายของหมวกเนี่ยจะเป็นลายนูนนะคะแล้วก็มีร่องแต่ให้จบที่ลายนูนค่ะแล้วก็ช่วงลายก็จะเป็นนูนแบบนี้นะคะและให้มาจบที่ด้านล่างของหมวกแบบนี้ค่ะต่อไปเราจะถักริมทั้งสองข้างของชิ้นงานเราให้ติดกันนะคะจับริมทั้งสองข้างประกบเข้าหากันให้ตรงกันค่ะแทงเข็มโครเชต์เข้าไปตรงมุมด้านนี้ค่ะไปเกี่ยวเอาห่วงไหมพรมแล้วดึงผ่านนะคะเดี๋ยวดูตามกันไปเลยค่ะหลังจากนั้นจัดริมให้ตรงกันนะคะแล้วก็ถักซีให้ริมติดกันค่ะวิธีถักซีให้ริมติดกันเดี๋ยวดูตามกันไปเลยนะคะ เมื่อเราถักริมติดกันแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นชายไหมพรมที่เราเริ่มถักตอนแรกอะค่ะให้ปล่อยไว้แบบนี้ก่อนค่ะด้านบนหมวกจะเป็นรูแบบนี้นะคะเราจะเย็บปิดรูค่ะให้ตัดไหมพรมออกแล้วให้เหลือชายไหมพรมไว้พอประมาณนะคะเอาชายไหมพรมสนกับเข็มเย็บผ้านะคะร้อยเข็มเข้ากับห่วงไหมพรมที่เราถักทิ้งไว้อะค่ะหลังจากนั้นให้ร้อยไหมพรมรอบรูวงกลมนะคะเดี๋ยวดูตามกันไปเลยค่ะ
เมื่อเราร้อยไหมพรมจนกระทั่งรอบแล้วให้ดึงไหมพรมนะคะรูก็จะมาชิดกันค่ะเอาเข็มร้อยไหมพรมรอบรูหมวกอีกรอบนึงค่ะโดยที่ร้อยไปด้วยแล้วก็ดึงให้รูมันชิดกันไปด้วยนะคะเสร็จแล้วเอาไหมพรมผูกกับชายไหมพรมที่เราเหลือไว้ตอนแรกอะค่ะผูกให้แน่นๆเลยนะคะเก็บชายไหมพรมให้เรียบร้อยนะคะตอนนี้หมวกไหมพรมของเราเสร็จระดับหนึ่งแล้วนะคะต่อไปเราจะไปปักปีกหมวกกันค่ะถ้าท่านใดชอบแบบเรียบๆไม่ปักก็ได้นะคะส่วนจะปักกี่ดอกนี้ขึ้นอยู่กับที่เราชอบเลยนะคะใช้ไหมพรมสีเข้มปักค่ะเราจะปักลงตรงนี้นะคะร้อยไหมพรมเข้ากับเข็มเย็บผ้าเราจะปักไหมพรม2 เส้นคู่กันค่ะวิธีปักเดี๋ยวดูตามกันไปเลยนะคะเหลือชายไหมพรมไว้ด้านล่างพอประมาณนะคะเพราะว่าเราจะเอาไว้ผูกตอนที่เราปักเสร็จแล้วอะค่ะแทงเข็มลงไปในรูเดิมค่ะสอดเข็มขึ้นมาที่รูเดิมนะคะแทงเข็มลงไปที่รูเดิมอีกค่ะสอดเข็มขึ้นมาที่รูเดิมนะคะแทงเข็มลงไปที่รูเดิมอีกค่ะสอดเข็มขึ้นมาที่รูเดิมนะคะแทงเข็มลงไปที่รูเดิมอีกค่ะมัดชายไหมพรมเข้าด้วยกันค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ หมวกไหมพรมใบสวยของเรา ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TJ Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ